ข้อมูลในคลิปนี้นะคะพี่เมย์จะสาธิตวิธีการถักลายนะคะลายนี้เป็นลายนิตติ้งนะคะไม่ใช่โครเชต์นะลายนิตติ้งจำนวนของลายนะคะ1ลายมันใช้3ช่องใช้4ช่องนะคะนี่นะ1ลายต่อ4ช่อง1ลาย4ห่วง4แถวนะแล้วก็ตอนที่ถักขึ้นไป1ช่วงลายมันจะมีอยู่4แถวแถว1แถว2แถว3แถว4อันนี้คือ1ชุดลายนี้ตรงขอบกับตรงที่เริ่มต้นเขาถักด้วยลายเพอนะคะทีนี้เวลาเราเอาลายนี้นะไปถักเป็นชิ้นงานถ้าเป็นชิ้นงานพลิกกลับไปมาคือดูผังนี้แต่ถ้าลายนี้เหมือนกันเอาไปถักเป็นชิ้นงานที่เป็นวงกลมนะคะตรงส่วนที่มันเป็นลายเพอเราจะต้องถักเป็นลายนิดส่วนที่มันเป็นลายนิดให้เราถักลายเพอนะคะเรามาดูลายนะลายที่ใช้ถักแพทเทิร์นมันจะเป็นตัวนี้ถ้าเราเห็นแพทเทิร์นนะมันเริ่มก็ขึ้นงานฝั่งพอป้อนห่วงเข้าไปเสร็จแล้วขึ้นงานฝั่งด้านผิดโดยการถักเพอมันจะถักเพอทั้งแถวเลยนะคะแถวที่1พอถักเพอเสร็จแล้วนะพลิกกลับมาเราจะมาทำอีกด้านหนึ่งนะคะอีกด้านหนึ่งส่วนที่เป็นเราถักเพอมันจะกลายเป็นนิดลายมันจะเป็นสัญลักษณ์ตัวนี้ก็คือรวบ3ห่วงเข้าด้วยกันนะคะแล้วก็ห่วงที่4ใน1ช่องเนี่ยเราจะเพิ่มห่วงเข้าไป3นั่นแสดงว่าพอมันรวบ3มันจะไปเพิ่ม3อันนี้คือ1ชุดมันหลังจากที่ถักเสร็จแล้วนะคะตาเราจะมองเห็นก็คืออันนี้เหลือ1อันนี้เป็น3 1บวก3ก็คือได้4ช่องเหมือนเดิมถ้านับจำนวนช่อง1 2 3 4คือ1ลายนะคะอันต่อไปก็1 2 3 4เป็นอีก1ลายตอนที่ถักจะขึ้นแพทเทิร์นตรงมุมด้านซ้ายเอาไว้นะคะเนี่ยเวลาถักมันจะขึ้นตัว3แบบนี้มาดูวิธีถักนะคะเริ่มต้นผังลายนะเราเริ่มโดยการขึ้นด้วยเพอตรงริมนะคะพอเพอตรงริมเสร็จแล้วเรารวบ3ห่วงนี้เข้าด้วยกันค่ะไหมปัดไปข้างหลังนะคะรวบ3ห่วงพอรวบ3ห่วงเสร็จแล้ววิธีเช็คว่าถักถูกไหมดูที่ห่วงนี้ห่วงที่เพิ่มมันจะต้องมีอันเดียวไม่มีเพื่อนไม่มีซ้ายไม่มีขวาวิธีเพิ่มนะคะเราถักนิดลงไปถักนิดยันโอเวอร์ค่ะพาดไหมลงไปนับเป็นห่วงที่2ต่อไปถักอีกถักนิดเพื่อจบเป็นห่วงที่3งานมันจะเพิ่มจากห่วงที่1กลายเป็น3ห่วงต่อไปรวบ1ลายมันจะใช้อยู่4นะคะรวบนะคะพอรวบเสร็จแล้วพอเราลดเสร็จแล้วเราต้องขยายอะค่ะต่อไปขยาย1พาดไหมยันโอเวอร์นะคะแล้วก็นิดแบบนี้ต่อไปรวบ3ห่วงเข้าด้วยกันแล้วก็ขยายโดยการที่ถักนิดยันโอเวอร์แล้วก็นิดต่อไปรวบค่ะรวบ3มันเป็นการถัก K3 together นะคะรวบ3มันจะลงตัวพอดี
1 ยันโอเวอร์ไม่ได้ยันโอเวอร์ฝั่งด้านนี้นะคะถ้าฝั่งด้านนี้เราจะถักไม่ได้เนี่ยจะเป็นแบบนี้เราใช้วิธีถักอย่างนี้หมุนนี้ค่ะแล้วมันจะถักได้สบายนับแล้วมันจะได้3 ห่วงจบตรงนี้โดยการถักเพอจบแถวที่2พอแถวที่3งานมันพลิกกลับมาตอนถักระวังจะแตกนะพี่ไม่ใช้ไหมพรมเส้นใหญ่ถักนะคะไหมพรมเส้นใหญ่ลอกไม้นิด 5.5 ถ้าแตกย้อนนะคะเนี่ยเส้นแตกมันขึ้นมาไม่หมดตอนที่เรารวบก็ต้องเอาขึ้นทุกเส้นนะลายเนี้ยมันโชว์ได้2 ด้านพอรวบเสร็จแล้วนะคะพลิกกลับมาดูผังลายมันจะเป็นการพลิกกลับไปมาพอพลิกกลับมาด้านนี้ห่วงแรกมันจะเพอนี่นะคะเพอคืนให้หมดเลยถักเพอคืนค่ะแล้วนับลายนะนับลายมันจะมีอยู่4นะมันใหญ่ไปประมาณ 1.5 เพอนะคะเพอด้านผิดถักเพอแต่ถ้าเราเอาไปถักเป็นวงกลมแถวที่3ถักนิดเพราะว่าถักเพอฝั่งด้านนี้วนกลับไปดูอีกฝั่งหนึ่งมันจะเป็นด้านนิดถ้าเราถักนิดด้านนี้วนกลับไปอีกด้านมันจะเป็นเพอลายที่เป็นลายขีดนะคะเรียกลายเพอจบด้วยเพออันนี้เป็นด้านผิดด้านในย้อนกลับมาจากเพอมันจะเป็นนิดต่อไปค่ะลายมันจะสับหว่างกันนะเมื่อกี้ตอนที่เราเริ่มต้นโดยการรวบนะคะอันเนี้ย1 ลายมันจะดูแบบนี้มันจะดู4 ห่วงเห็นไหมคะเมื่อกี้เราเริ่มต้นโดยการรวบอันนี้เราต้องเริ่มต้นโดยการเพิ่มพอถักนิดลงไปเสร็จแล้วนะคะพาดไหมเสร็จแล้วถักนิดลงไปที่เดิมใน1 ห่วงถักเพิ่มเป็น3ทีนี้3 ห่วงต่อมาก่อนที่จะรวบเช็คลายนะลายมันต้องเป็นหน้าตาแบบนี้นะถึงจะรวบแล้วมันจะลงตัวพอดีนะอย่ารวบผิดช่องนะคะพอรวบเสร็จแล้วมันจะมาเจอตัวนี้ก่อนรวบเราเช็คลายเราก่อนเราถักถูกไหมลายมันจะเป็นตัว1 2 3 4เราต้องรวบ3นี่เพิ่มนะคะเมื่อกี้เรารวบไปแล้วต่อไปเราเพิ่ม1พาดไหม2แล้วก็3ต่อไปรวบค่ะชุดต่อไป4 ห่วง ห่วงแรกนะคะเพิ่มแล้วเราก็รวบ3 ห่วงนี้ค่ะพอเพิ่มแล้วก็ลดมันจะเหลือลงตัวพอดีนะ
ลายสุดท้าย เพิ่มค่ะ ลด จบด้วยการถักเพอลายจะเป็นแบบนี้ ถ้าเราถักถูกลายเฉียงมันจะขึ้นเฉียง เห็นเฉียงเลยนะคะเนี่ยเฉียงตัวนี้ วิธีเช็คว่าถูกไหมกลับมาดูด้านนี้ ถ้าถักถูกมันจะเป็นลายขึ้นแบบนี้ค่ะ คุณเห็นแถวเฉียงไหมแบบนี้ ลายมันจะเอียงมา เพราะว่าลายที่เราถักเป็นลายสับว่างเนี่ยอย่างเงี้ยจะเห็นชัด จะเห็นลายชัดไม่ชัด ถ้าต้องการให้เห็นชัด เราต้องเพิ่มให้ช่องตัวนี้มันใหญ่ขึ้น จะเพิ่มช่องตัวนี้ให้มันใหญ่ขึ้นได้ยังไงนะคะ เพิ่มไม้นิด เปลี่ยนเบอร์ไม้นิดเป็นใหญ่ขึ้น ถ้าเราต้องการถักให้มันแน่นๆ ไม่ต้องการรูตรงนี้มันเยอะนะคะ เราก็ลดขนาดไม้นิดลงค่ะ พอเราพลิกกลับมาด้านนี้ จะถักให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ มันจะเป็นเพอลายมันจะเป็น4 ห่วง ห่วงที่1ห่วงที่2ห่วง3ห่วง4ห่วงที่1เพิ่ม ปัดไหมลงไปก่อนนะ เพิ่มค่ะพาดไหม แล้วก็ถักนิด แพทเทิร์นมันคือนิดยันโอเวอร์นิด ส่วนตัวนี้เป็น K3 together K3 ต๊อกเดี๋ยวนะ ถักผิดนะ เราไม่ได้ถักงานด้านนี้นะ เราถักด้านนี้ อันนี้ด้านผิด ด้านผิดเราต้องถักเพองานเราถักด้านโชว์ด้านนู้น ถ้าเราจะเอาด้านนี้เป็นด้านโชว์ แล้วตอนไปถักวนวงกลมใช้ด้านนี้ได้ไหม ลายมันจะเปลี่ยนสลับกันนะคะ จากฝั่งนู้นเป็นรวบ3 ห่วงพร้อมกัน ฝั่งทางนี้ ก็ต้องเปลี่ยนวิธีถักจากรวบโดยการที่ถักนิดก็ต้องเป็นรวบโดยการถักเพออย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นถักฝั่งนู้นจะง่าย อย่าลืมขั้นลายนะคะ พอหมุนกลับมาด้านนี้ที่เป็นด้านผิด เราจะต้องถักลายนี้ก่อนเราถึงจะวนกลับมาได้ พอวนกลับมาเราค่อยมาดูลายเราอีกรอบหนึ่ง เราจะถักด้านนี้นะคะนี่นะด้านโชว์งานนะ ลายมันจะลง4 เช็คลายไปด้วยนะคะว่าถักถูกไหม รวบ3 ห่วงเข้าด้วยกันก่อน รวบ3 พอรวบ3เสร็จแล้ว เพิ่ม3 ห่วงที่1ที่2ที่3ต่อไปค่ะ4 ห่วงต่อมา รวบก่อน รวบ เพิ่ม ลายนี้เอาไปถักเป็นเสื้อกั๊กก็สวยนะคะเนี่ย ถักหมวกก็สวย ถักเสื้อก็สวยค่ะ
เสื้อกันหนาวมันจะเป็นปุ่มๆอะเพิ่ม เราก็จะถักสลับไปอย่างนี้ค่ะ อันนี้ด้านโชว์งาน หมุนกลับมาฝั่งด้านนี้เป็นด้านผิด ด้านนี้ก็โชว์งานได้ ด้านนี้เป็นลายปุ่มๆ มันจะเป็นลายเพอนะคะฝั่งด้านนี้ ถักเพอค่ะด้านผิด ถักไปจนถึงห่วงสุดท้าย ขึ้นแถวต่อไป เราจะเห็นลายแล้วนะคะ ถ้าโชว์ด้านนี้มันก็จะเห็นลายแบบนี้ก็สวยดี เริ่มโดยการถักเพอแล้วเราก็ดูลาย เราต้องเพิ่มก่อน เพิ่ม3แล้วค่อยลด เพิ่มนิดยันโอเวอร์นิด ลงไปที่เดียวกัน รวบ K3 ต๊อก ดูลายออกเนาะ อันนี้เพิ่ม อันนี้ลด ถ้าถักถูกมันจะลงจังหวะมันพอดีนะคะ ถ้าถักวนกลับมาแล้ว ห่วงมันขาด ห่วงมันเกินเนี่ยแสดงว่าเราถักผิด ลื้อค่ะ ถักผิดก็ลื้อแก้ไขเนาะ ไปถักเป็นเสื้อกันหนาวก็สวยนะคะถักเป็นเสื้อกั๊กก็น่ารักดี รวบค่ะ เพิ่ม ตะไคร่รวบ จบด้วยการถักเพอมันก็จะถักสลับไปมาแบบนี้1ลายคือ4แถว1ลายใช้4ห่วง ข้อมูลทั้งหมดของ Pattern Knitting นะคะ จะอยู่ในอัลบั้ม Playlist Pattern Knitting ค่ะ ลองไปหัดดูนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ช่องพี่เมย์นะคะ เมย์ที่มีแฮนด์เมดค่ะ พบกันคลิปต่อไปนะคะ ที่เมย์ที่มีแฮนด์เมดค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ